ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาเปิดคลิปวิดีโออยู่ที่น้ำตกแม่สานะครับก็จะพามาเที่ยวน้ำตกแม่สานะครับบรรยากาศนะครับช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับต้นไม้ก็จะใบร่วงหมดนะครับจากคลิปนะครับดูนะครับเดี๋ยวหนุ่มภูไทยจะพาชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับครับผมช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับที่จะมีแค่เสาร์อาทิตย์ครับ อ๋อมีเสาร์อาทิตย์ธรรมดาก็ไม่มีอ๋อครับที่ต้องไม่เยอะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่น้ำตกกันนะครับทั้งหมดน้ำตกนี่จะมีอยู่10 ชั้นนะครับนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เราเดินไปนะครับก็จะเป็นเส้นทางชมธรรมชาตินะครับจะมีต้นไม้กิ่งไม้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับใบไม้ก็จะไม่ค่อยเขียวนะครับมันไม่เขียวเลยเหมาะกับการเล่นน้ำนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับเป็นช่วงเข้าฤดูร้อนเนาะเพราะว่าต้นไม้ก็ใบไม้ร่วงหมดแล้วครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะครับช่วงนี้ก็มาแต่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่ากับช่วงสถานการณ์ของโควิดนะครับบ้านเรานี่นะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวกันเยอะอยู่นะครับนี่นะครับน้ำตกแม่สานะครับเนี่ยก็จะเห็นนักท่องเที่ยวกันมาอยู่นะครับ
นะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะอยู่นะครับก็จะมานั่งกินข้าวรับประทานอาหารกันกับบรรยากาศน้ำตกครับน้ำก็น่าเล่นมากเลยครับน้ำใสมากครับนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ครับไปเดี๋ยวจะพาไปชมชั้นต่อไปอีกครับนี่นะครับกับบรรยากาศน้ำตกของเรานะครับน้ำใสมากเลยน่าเล่นมากแต่ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าห้ามเล่นน้ำนะครับช่วงนี้งดเล่นน้ำมี10 ชั้นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ 7ไปอีกครับเราจะพาขึ้นไปชมอีกครับสวยงามมากเลยครับนี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับเขาก็จะมีป้ายแจ้งเตือนนะครับบอกว่าห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้มันน่าจะอันตรายนะครับ น
ส่วนมากนักท่องเที่ยวมาก็จะมานั่งรับประทานอาหารนั่งกินข้าวนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำกัน ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแหละครับเขาก็เลยไม่ให้ลงเล่นน้ำสวยงามมากเลยครับเหมาะกับการมานอนพักผ่อนครับกินข้าวเดี๋ยวพาขึ้นไปชมชั้นต่อไปอีกครับก็เดินขึ้นมาก็ประมาณระยะทางก็น่าจะ500 เมตรได้นี่ก็จะเป็นชั้นที่8ก็สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาเที่ยวน้ำตกแม่ตากันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่7นะครับดูครับบรรยากาศน้ำตกสวยงามมากเลยครับไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าเสียงน่าจะดังวันนี้เรามากัน3 คนนะครับ
นี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับว่าคลิปต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวพาเที่ยวกันที่ไหนนะครับ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังคงรอท่าโบนา